สอนล่าพายุในแมวหรือแซนเนอร์วอลคือครับหากประวัติศาสตร์ของมนุษย์แต่ละยุคสมัยถูกขับเคลื่อนด้วยวัสดุที่พลิกโฉมโลกเช่นยุคหินยุคสำริดก็คงไม่เกินไปนักหากจะบอกว่าปัจจุบันเรากำลังอยู่ในยุคแบตเตอรี่จนมีความคิดติดตลกว่าโทรศัพท์ที่แบตหมดก็ไม่ต่างอะไรจากที่พับกระดาษดีๆชิ้นหนึ่งแต่ไม่ใช่แค่โทรศัพท์อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์แทบทุกชนิดที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเราทุกย่างก้าวไม่ว่าจะเป็นหูฟังไร้สายแล็ปท็อปไปจนถึงยานยนต์ยุคใหม่อย่างรถ EV ล้วนแล้วแต่พึ่งพาพลังงานจากแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนทั้งสิ้นแต่เราอาจไม่รู้มาก่อนว่าภายในแบตเตอรี่แต่ละก้อนที่ทำงานได้อย่างปลอดภัยใช้ได้นานและไม่ร้อนจัดจนระเบิดมีแร่ธาตุตัวหนึ่งทำงานอยู่เบื้องหลังแร่ธาตุนั้นมีชื่อว่าโคบอลต์จึงเป็นวัสดุที่ขาดไม่ได้เลยในการทำแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนและด้วยความสำคัญขนาดนี้บางครั้งมันจึงถูกเปรียบเทียบว่าเป็นน้ำมันแห่งศตวรรษที่ 21 ซึ่งถ้าหากมองไปยังแผนที่โลกผู้ครอบครองแหล่งโคบอลต์มากที่สุดคือสาธารณรัฐประชาธิปไตยคองโกโดยกว่า 75% ของโคบอลต์ที่หล่อเลี้ยงอุตสาหกรรมทั่วโลกนั้นถูกขุดขึ้นมาจากพื้นดินแห่งนี้พื้นดินของคองโกโดยเฉพาะในบริเวณที่เรียกว่าแนวแร่ทองแดงแห่งแอฟริกากลางหรือว่า Central African Cotton Belt เป็นมรดกตกทอดมาจากกระบวนการทางธรณีวิทยาอันซับซ้อนที่สะสมมานานนับล้านปีกระบวนการนี้ได้ทำให้แร่ทองแดงและโคบอลต์มารวมตัวกันอย่างหนาแน่นโดยในแคว้นกาตังกาที่เป็นส่วนหนึ่งของแนวแร่นี้ถือเป็นแหล่งโคบอลต์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกและแค่เมืองโคเบซี่เพียงแห่งเดียวก็มีโคบอลต์มากถึง1 ใน 4ของทั้งโลกแล้วค่ะความมหัศจรรย์อีกอย่างคือแร่เหล่านี้อยู่ไม่ลึกจากพื้นผิวโลกหลายพื้นที่คนงานเหมืองจึงไม่จำเป็นต้องขุดอุโมงค์ลงไปเป็น100 เมตรพวกเขาสามารถขุดลอกหน้าดินหรือขุดเป็นบ่อตื้นๆก็สามารถเจอชั้นดินที่มีศูนย์แร่โคบอลต์มันจึงเป็นเหมือนขุมทรัพย์ที่รอให้ใครก็ได้มาขุดค้นขณะเดียวกันกระแสการเปลี่ยนผ่านสู่พลังงานสะอาดทั่วโลกก็กำลังผลักดันให้ความต้องการโคบอลต์พุ่งสูงขึ้นอย่างก้าวกระโดดจาก 222,000 ตันในปัจจุบันจะพุ่งไปแตะระดับเกือบ 400,000 ตันในปี 2030 ซึ่งส่วนใหญ่เป็นผลมาจากการขยายตัวของตลาดรถ EV ที่ทำให้ความต้องการแบตเตอรี่เพิ่มขึ้นตามไปด้วยแต่นอกจากในแบตเตอรี่รถ EV แล้วโคบอลต์ยังถูกใช้ในชิ้นส่วนเครื่องบินรบและอากาศยานรวมถึงเทคโนโลยีพลังงานหมุนเวียนด้วยเช่นกันเมื่อนำภาพทั้งหมดมาต่อกันประเทศที่ครอบครองแร่ธาตุสำคัญที่สุดแห่งยุคสมัยและโลกทั้งใบกำลังต้องการแร่ธาตุนั้นในปริมาณมหาศาลตามปกติแล้วคองโกก็ควรจะติดอันดับประเทศที่มั่งคั่งที่สุดในแอฟริกาหรืออย่างน้อยประชากรก็ควรมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นใช่ไหมคะแต่ความเป็นจริงกลับตรงกันข้ามโดยสิ้นเชิง